คุ้มมากพ่อแม่หมาพลาดได้ไงขนมบำรุงกระดูกและข้อต่อจากเจนเทิลพอลดจุกๆจากเกือบ400เหลือ300กว่าบาทเท่านั้นเอง1กระปุกใส่มาแน่นๆ114เม็ดเยอะมากแทบล้นกระปุกใส่สารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงกระดูกและข้อต่อของน้องหมามาแบบจัดเต็มมากถึง8ชนิดถ้าซื้อแยกกินเนี่ยเสียเงินเยอะกว่าเดิมแน่นอนจะให้เป็นรางวัลหรือโรยใส่อาหารน้องก็ยิ่งชอบน้องหมาตัวไหนมีปัญหาเบื่ออาหารบอกได้เลยตัวนี้กินแซ่บแน่นอนไม่เชื่อต้องลองพิสูจน์น้องหมาบ้านไหนมีปัญหาลุกยากเดินช้าวิ่งและเจ็บขาต้องลองผลลัพธ์ว่าจึ้งแล้วราคาจึ้งกว่าบอกเลยกระปุกนี้คุ้มค่ากับเศรษฐกิจช่วงนี้สุดๆกดตังค์ได้เลย